ก่อนนี่หลายตำบลหากินอยู่ตรงนู้นจะมีไอ้ถนนเส้นที่ว่า4 เมตรรักษาระบบนิเวศอะไรไว้ให้ดีน่าเป็นนั่นแหละทะเลมีแรงงานเก็บน้ำลงอย่างมากของจะจับข้างเดียวมินิฮาร์ดครับมินิแรกผมมีรถเขามาเพราะว่าลูกนั้นผมก็นั่งต้นไม้ก็สวยเฮ้ยวายมันถือเด้อเราที่สวยก็เดือกกันหน้าผู้ยืนทั้งบัดกันแหละผู้ยังไต่ก่อนก็ได้ผู้ยังทางไต่ข้ามมานี่มองท่องเที่ยวครับครับไว้เขาบอกให้เขาเอามาอย่างดีมาหาบัวหาปลาหรือว่าจะมาท่องเที่ยวนะครับมาท่องเที่ยวเป็นการโปรโมทหรือว่ามาก่อนเลยช่วงนี้ก็ยังมาได้ตามปกติครับเหมาะสมว่าจะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปนะครับก็คิดว่าคงจะมีโอกาสสำหรับชาวตำบลดีตื้อครับนี้ทางจังหวัดก็จะลงมาดูนะครับมาดูความเหมาะสมรวมทั้งการท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้มาร่วมนะครับได้มาร่วมวางแผนกันว่าเราจะพัฒนาแหล่งน้ำหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ไปในทิศทางใดนะครับคือเราพบว่าที่หนองยาม้าตำบลดีตื้อเนี่ยมีบัวแดงขึ้นเป็นจำนวนมากซึ่งหนองยาม้าเนี่ยมันก็เป็นสถานที่ที่สำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรนะครับอยู่ในความดูแลของชลประทานแต่ปีนี้เนี่ยพบว่ามีบัวแดงขึ้นมาเป็นจำนวนมากประมาณไม่น้อยกว่า 1,000 ไร่ซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะครับแล้วก็เราอยากจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติในเบื้องต้นเนี่ยก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์นะครับไปตามสื่อตามช่องทางต่างๆให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับทราบนะครับแล้วก็ในแนวทางต่อไปเนี่ยเราก็อยากจะพัฒนาในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นพวกถนนหนทางนะครับเรื่องห้องน้ำอะไรต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สามารถเดินทางมาเที่ยวชมแล้วก็เกิดความสะดวกสบายนะครับในการที่จะมาเยี่ยมเยียนอำเภอยางตลาดของเรานะครับคาดว่าเนี่ยสักประมาณไปปลายปีนะครับใกล้ๆปีใหม่เนี่ยอาจจะมีการเปิดตัวเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการโปรโมทการประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับทราบในเบื้องต้นก่อนครับ